ดีนะระหว่างนั่งรอก็ภาวนาไปแต่ส่วนใหญ่กำลังมันไม่พอนะตั้งใจแล้วก็นิ่งอยู่นิดนึงเราจิตก็เคลื่อนไหลแล้วฉลับไปฉลับมาธรรมดานะหัดใหม่ๆเป็นทุกคนนะให้รู้ทันเอาไม่ต้องไปบังคับจิตให้มันอยู่กับที่นิ่งๆนะทำกรรมฐานไปจิตเราเคลื่อนเรารู้จิตเราเคลื่อนเรารู้ไปมันเคลื่อนตลอดเวลาเราไม่ได้ฝึกมาทางฌานฝึกทางฌานจิตมันนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวนิ่งจริงๆของเราสมาธิมันได้ชั่วขณะเดี๋ยวมันก็เคลื่อนไปอีกฝึกบ่อยๆอย่างน้อยที่หลวงพ่อเห็นวันนี้ก็คือพวกเรามานั่งรอฟังหลวงพ่อเทศน์แล้วก็ไม่ได้ทิ้งเวลาเปล่าๆถ้าสมัยก่อนจะไม่เป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวนี้ถือว่าดีขึ้นนะมีเวลาว่าง5 นาที10 นาทีอะไรก็ภาวนาเก็บให้หมดเลยอย่าทิ้งเปล่าๆหลวงพ่อเคยอ่านงานวิจัยอันหนึ่งเขาวิจัยคนที่ทำงานในออฟฟิศบอกทำงานวันละ10 ชั่วโมง8 ชั่วโมงอะไรนะเขาวิจัยออกมาแล้วจริงๆชั่วโมงที่ทำงานจริงๆนะ4 ชั่วโมงเวลาที่เหลือเอาไปทำอย่างอื่นส่วนใหญ่ก็ใจลอยนั่งทำงานแล้วใจก็ลอยไม่ได้เนื้องานดูเหมือนทำงานอยู่หน้าโต๊ะคอมแล้วเหมือนทำงานแต่ใจหนีไปที่อื่นแต่เขาคงไม่ได้ว่าละเอียดอย่างที่หลวงพ่อมองหรอกนะเขาแค่ดูช่วงทำงานที่ความสามารถของสมองคนอย่างความสามารถในสมองเราไม่ใช่รับข้อมูลได้ตลอดเวลานะมันสดชื่นในการรับข้อมูลได้40 หรือ 45 นาทีเท่านั้นเสร็จแล้วมันก็จะเริ่มเฉื่อยออกไปนี่เป็นธรรมดาค่อยๆฝึกตัวเองไปจนกระทั่งจิตมันเคยชินที่จะรู้สึกตัวจิตไม่มีแรงแล้วจิตก็ไม่หลงไปอยู่กับกรรมฐานไปเรื่อยๆค่อยๆฝึกนะในโลกไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งของพวกเราได้หรอกมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราพระพุทธเจ้าตอนนี้ก็คือพระธรรมวินัยเป็นที่พึ่งของเราพระธรรมเราก็ต้องปฏิบัติเอาปฏิบัติให้ใจของเราเป็นพระสงฆ์จริงๆฆราวาสก็เป็นพระสงฆ์ได้นะฆราวาสไม่เป็นพระสงฆ์ตัวจริงนะไม่ต้องบวชก็ได้คนที่บวชก็ไม่ใช่พระสงฆ์ตัวจริงเป็นแค่สมมุติว่าเป็นพระสงฆ์นี่ตั้งอกตั้งใจภาวนาเข้าเวลาเราแต่ละคนมีน้อยไม่รู้จะหมดเมื่อไหร่มีพวกเราหลายคนนะอายุไม่มากนะให้ญาติพี่น้องพามาลาตายอายุไม่เท่าไหร่เลยนะมาลาตายบางคนเพิ่งจะมีลูกยังเล็กๆต้องมาลาตายแล้วไปตรวจร่างกายเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายบอกรักษาไม่ไหวรักษาไม่ได้แล้วชีวิตนะเป็นของที่ไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอนนี่เรายังไม่ตายนะเราต้องหาสิ่งที่มีคุณค่าสูงสุดให้กับชีวิตตัวเองบางคนเขาคิดว่าตายแล้วศูนย์พอรู้ว่าต้องตายก็พยายามหาความสุขอย่างโลกให้เต็มที่นะพวกนี้มันไม่มีหูมีตามันไม่รู้ว่าสัตว์
มีเยอะแยะไม่ใช่มีเฉพาะที่เรามองเห็นนะโอปปาติกะทั้งหลายเยอะแยะเลยนะเส้นทางเดินในสังสารวัฏของแต่ละคนมันไม่ได้เดินขึ้นตลอดเวลานะช่วงชีวิตไหนชาติไหนประมาทชีวิตก็ตกต่ำลงไปอีกกว่าจะกระเตื้องขึ้นมาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ใช้เวลาอีกพอเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แล้วไม่เร่งภาวนานะมันจะเสื่อมลงไปอีกมีตัวอย่างท่านพระอานนท์นะพระอานนท์สร้างบารมีมหาศาลเลยนะเพื่อจะมาเป็นเอตทัคคะหลายอย่างเป็นอุปถากที่เลิศอะไรเงี้ยเป็นพระหูสูตรเป็นอะไรนะสะสมบารมีมากมายมหาศาลก็รองจากพระอัครสาวกเท่านั้นแหละในขณะที่จิตใจท่านมุ่งมั่นจะทำคุณงามความดีบางทีก็พลาดท่านเคยพบพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านเอาถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็ตั้งความปรารถนาขอให้มีรูปงามนะตอนนั้นคงยังไม่ได้ภาวนานะมันคงภาวนายังไม่เก่งขอให้รูปหล่อทุกชาตินะชาติต่อมารูปหล่อนะรูปหล่อแล้วก็ไปเป็นชู้กับเมียชาวบ้านท่านบอกท่านเวียนว่ายอยู่ในนรกนะเป็นเวลานานขึ้นจากนรกมาเข้ามาเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เป็นสัตว์เดรัจฉานที่สวยเกิดเป็นวัวหนุ่มก็เป็นวัวรูปหล่อวัวตัวเมียก็มาตามตลอดเวลาจนเจ้าของรำคาญจับไปตอนท่านบอกว่าท่านถูกตอนเนี่ยก็หลายร้อยชาตินะเกิดมาถัดจากนั้นมาเกิดเป็นคนก็เป็นคนที่เรียกเป็นบัณฑิตก็ไม่สมประกอบในทางเพศอีกหลายร้อยชาติกว่าจะกลับมาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะใช้เวลามากมายเหลือเกินเวลาพลาดเนี่ยคิดไปเป็นชู้กับเขานะแป๊บเดียวเองเวลาที่จะต้องรับผลของกรรมนั้นนานแสนสาหัสนะงั้นรีบภาวนานะตั้งอกตั้งใจอย่างใครเคยเป็นชู้นะทำไปแล้วอะทำยังไงดีมีวิธีที่จะช่วยตัวเองได้นะภาวนาให้ดีๆการภาวนามันเป็นกุศลเป็นบุญอย่างใหญ่ถ้าเราภาวนาได้ดีเนี่ยอกุศลให้ผลตามไม่ทันนะคล้ายๆอกุศลนะเหมือนฆาตกรวิ่งตามหลังเรามาแต่เราวิ่งเร็วกว่าอกุศลมันตามไม่ทันเราก็พอหนีได้แล้วภาวนาถ้าได้โสดาบันก็จะปลอดภัยไม่ต้องไปตกนรกไม่ต้องไปเป็นเดรัจฉานนะพวกเราแต่ละคนเคยทำความผิดมาแล้วทั้งนั้นแหละไม่ใช่บริสุทธิ์หมดจดมาตั้งแต่เกิดมาทำความผิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องเล็กบ้างเรื่องใหญ่บ้างกรรมมันก็ตามให้ผลเราไปเรื่อยๆนี่ถ้าเราทำบุญใหญ่บุญอะไรก็สู้บุญภาวนาไม่ได้นะเป็นบุญใหญ่เป็นกำลังที่ทำให้เราอกุศลมันตามหลังเรามาไม่ทันหรือตามทันมันก็ให้ผลได้ไม่เต็มที่นะไม่ใช่ทำบุญล้างบาปนะทำบุญล้างบาปไม่ใช่พุทธบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปแต่ลำดับการให้ผลนะตัวไหนมีกำลังแรงก็จะให้ผลก่อนงั้นเราแต่ละคนในชีวิตเราเคยทำสิ่งที่ผิดพลาดมามีทุกคนนะไม่มีใครบริสุทธิ์หมดจดหรอกก็มีผิดพลาดบ้างใหญ่บ้างเล็กบ้างตอนนี้เป็นเวลาที่จะวิ่งหนีอบายภูมิตั้งอกตั้งใจภาวนาไปทำอะไรไม่ได้จริงๆนะพุทโธพุทโธพุทโธไว้นึกถึงพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆ
แค่นี้ก็ไปสุคติแล้วนะก็ไปสุคติได้แล้วใจเราจดจ่ออยู่กับพระพุทธเจ้าทั้งวันทั้งคืนในใจเรานะเราได้สร้างความดีอะไรมาหรือว่าเราเป็นโจรไปปล้นเข้ามานะหลายครั้งแต่มีคราวหนึ่งเกิดศรัทธาบริจาคทรัพย์ช่วยเหลือคนยากคนจนอะไรเงี้ยเวลาเราจะตายอย่าไปคิดถึงตอนที่ไปปล้นเขานะให้คิดถึงตอนที่ทำความดีตอนนั้นเคยทำบุญนะเคยทำบุญมานึกถึงอย่างนี้นึกถึงทานที่เราได้ทำไว้จิตใจเราก็จะสงบจิตเราสงบเราก็จะไปสุคติได้สมัยพุทธกาลนะมันมีโจรคนหนึ่งเขาเรียกโจรเคราแดงทำไมมันแดงก็ไม่รู้คงไม่ได้ย้อมเหมือนพวกเรานะทุกวันนี้ผมสีแปลกๆสีม่วงสีอะไรต่ออะไรแต่โจรเนี้ยมันเคราแดงปล้นฆ่าคนมาเยอะเลยนี่ติดคุกอยู่ต่อมาเพชฌฆาตประจำเมืองอะเพชฌฆาตที่ทำอาชีพเนี้ยตายไปหรือแก่ฟันคนไม่ไหวแล้วเวลาจะตัดคอคนนะฟันแล้วฟันอีกชาวบ้านก็เห็นแล้วมันไม่ได้เรื่องแล้วมันตัดทีเดียวไม่ขาดมันทรมานต้องเปลี่ยนเพชฌฆาตใหม่หาคนอาสาสมัครไม่ได้นะนี่โจรนี่สมัครจะได้ไม่ต้องติดคุกไม่ถูกประหารก็มาเป็นเพชฌฆาตอยู่โจรขาวแดงนี่เก่งฟันดาบเก่งนะฟันชับขาดไปเรื่อยๆเลยจนแก่ฟันทีหนึ่งก็ได้เงินทีหนึ่งนะคล้ายๆได้รับจ็อบตอนแก่ก็มีเงินมีทองแล้วแกก็นึกถึงว่าตลอดชีวิตนะเป็นเพชฌฆาตก่อนเป็นเพชฌฆาตก็เป็นโจรนะยังไม่เคยทำบุญเลยทำบุญสักทีก็ดีก็นิมนต์ท่านพระสารีบุตรนะนิมนต์ท่านพระสารีบุตรมาฉันภัตตาหารแกก็จัดเตรียมอาหารอย่างดีเท่าที่จะทำได้ถวายนี่ธรรมเนียมพระสมัยโน้นก็นิมนต์ไปฉันนะฉันเสร็จแล้วท่านจะต้องอนุโมทนาพวกเราก็ให้พร สมัยพุทธกาลก็คือท่านจะแสดงธรรมสั้นๆเพื่อให้คนฟังนะจิตใจมีความสุขด้วยได้ประโยชน์ด้วยทุกวันนี้ก็ยะถาสัพพีติโยอะไรนะได้แค่สบายใจนิดๆหน่อยๆฟังซ้ำๆไปเรื่อยๆเฉยๆกรวดน้ำไปใจหนีไปไหนก็ไม่รู้นี่ตอนที่พระสารีบุตรฉันเสร็จแล้วแสดงธรรมโจรขาวแดงนะเขานึกถึงว่าแย่เลยชีวิตเขาเนี่ยเป็นเพชฌฆาตฆ่าคนนับไม่ถ้วน จิตใจของเขาเป็นบาปนะไม่คู่ควรกับธรรมะที่สะอาดหมดจดที่พระสารีบุตรแสดงให้ฟังท่านพระสารีบุตรท่านมีปัญญามากนะท่านพิจารณาโจรขาวแดงนี้ฟังเทศนะจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย เห็นจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวท่านก็รู้คิดถึงอดีตท่านก็เลยหยุดเทศไว้ก่อนแล้วถามว่าตอนที่เป็นเพชฌฆาตนะเวลาฆ่าคนนะพระเจ้าแผ่นดินสั่งให้ฆ่าหรือว่าไปฆ่าเองอยากฆ่าเขาหรือเปล่าเพชฌฆาตขาวแดงก็บอกว่าพระเจ้าแผ่นดินเป็นคนสั่งนะตัวเองถึงได้ไปฆ่าเพราะพระเจ้าแผ่นดินสั่งเนี่ยโจรคนนี้เพชฌฆาตคนนี้นะเกิดสำคัญผิดที่เราไปตัดหัวเขาเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินสั่งเพราะงั้นพระเจ้าแผ่นดินบาปเราไม่บาปหรอกนี่เป็นความสำคัญผิดของโจรตัวนี้นะแต่ความสำคัญผิดเนี่ยทำให้จิตสงบพอจิตของเขาสงบเขาฟังธรรมได้ธรรมะขั้นต้นนะได้โสดาหรืออะไรอย่างเงี้ยปิดอบายได้ไม่ต้องไปอบายแล้วแต่ว่าไปเกิดชาติต่อไปนะ
ถ้าสไตล์อย่างนี้ก็คือจะอายุสั้นนะเพราะทำปาณาติบาตมาเยอะเจ็บป่วยมากนะอายุสั้นมากอะไรเงี้ยในยุคเราก็มีเนนองค์หนึ่งนะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นเนี่ยท่านรู้เลยว่าเนนเนี่ยไม่ได้บวชหรอกทั้งที่ศรัทธามากขยันภาวนาหลวงปู่มั่นท่านรู้เนนนี้ไม่ได้บวชเนนนี้เคยเกิดเป็นเสือแล้วก็ฆ่าสัตว์มาเยอะผลของปาณาติบาตเนี่ยแค่ปาณาติบาตเพื่อจะเลี้ยงชีวิตนะก็มีบาปพอมาเกิดเป็นคนมีศรัทธามาบวชได้แค่เป็นเนรนะแล้วตายก่อนที่อายุ20ทุกทีเลยทุกชาติหลายชาติมาแล้วเป็นอย่างเนี้ยแล้วก็เป็นจริงๆนะพระลูกศิษย์ก็รอดูว่าหลวงปู่มั่นบอกไว้มันจะจริงไหมก็จริงเนี่ยกรรมมันมีผลนะแต่ว่าเวลาถ้าเราจะตายจริงๆอ่ะให้นึกถึงสิ่งที่ดีไว้แต่เราจะนึกถึงสิ่งที่ดีได้เราต้องเคยทำนะถ้าเราไม่เคยทำก็นึกไม่ออกอ่ะอย่างบางคนจะตายลูกหลานบอกให้ท่องพระอรหันต์พระอรหันต์นะมันก็ไปท่องหมูหันอะไรฟังไปงั้นนะนาทีสุดท้ายของชีวิตนะครูบาอาจารย์ท่านพูดท่านสอนบอกว่าเป็นนาทีสำคัญอย่างที่ท่านบอกพวกเราภาวนานะเพื่อจะไปใช้งานในนาทีสุดท้ายนี่แหละนะใช้งานในนาทีสุดท้ายของชีวิตนี่แหละนี่หลวงปู่ดูลท่านก็เคยบอกนะหลวงปู่สุจินนะก็เคยถามหลวงปู่ดูลนะว่าจะทำเขาเรียกอะไรสมาสีสีได้ไหมทำชีวิตตาสมาสีสีหมายถึงกำหนดจิตให้ดีเลยนะแล้วตอนตายเนี่ยบรรลุพระอรหันต์ไปเลยแล้วไม่ต้องเกิดอีกนะเพราะตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยไม่สามารถทำพระอรหัตผลให้เกิดขึ้นได้นะหลวงปู่ดูลท่านตอบดีนะท่านบอกทำได้ถ้าเคยทำคือถ้าเคยปฏิบัติมาแล้วนะจิตเคยรวมเคยเดินวิปัสสนามาแล้วอะไรมาแล้วชำนิชำนาญแล้วเนี่ยถึงนาทีสุดท้ายนะก็เดินวิปัสสนาไปเลยตอนจะตายนะถ้าจิตมันเคยเดินวิปัสสนาคล่องแคล่วมาแล้วเนี่ยมีกำลังพอนะมันก็อาจจะบรรลุมรรคผลได้นะเนี่ยท่านก็สอนอย่างนี้เห็นไหมต้องเคยทำถ้าไม่เคยทำเลยแล้วไปหวังผลตอนท้ายไม่ได้กินหรอกนะต้องเคยทำของเรามาอย่างโจรขาวแดงเขาบารมีเยอะแล้วสะสมมาฝ่ายดีเขาก็ต้องสร้างมาฝ่ายชั่วก็ต้องสร้างมาไปได้ครูชั้นเลิศนะอย่างพระสารีบุตรนะพระสารีบุตรท่านไม่ได้โกหกนะท่านไม่ได้พูดเท็จเลยท่านถามว่าที่ฆ่าคนน่ะอยากฆ่าหรือเปล่าหรือว่าพระเจ้าแผ่นดินสั่งให้ฆ่าเนี่ยโจรนั้นเกิดความเข้าใจผิดเองแต่พอเข้าใจผิดจิตสงบนะตรงนี้ยังไม่ได้ขึ้นวิปัสสนานะจิตสงบแล้วพระสารีบุตรแสดงธรรมให้ฟังนะก็เลยบรรลุธรรมะได้แยกให้ออกนะเพราะฉะนั้นเวลาที่พวกเราไม่สบายเวลาที่พวกเราป่วยหนักอะไรเนี้ยให้น้อมจิตไปหาอารมณ์ที่เป็นกุศลไว้อกุศลอะไรเคยสร้างมาก็ช่างมันอย่าเพิ่งไปนึกถึงมันนะนึกถึงกุศลไว้มันมีหลักอันหนึ่งนะเรื่องของกรรมเรื่องของวิถีของจิตเวลาอย่างสมมติว่าเราเคยทำบุญเราเคยมากวาดวัดทำความสะอาดมาล้างส้วมในวัดอะไรเงี้ยหรือส้วมสาธารณะอะไรเราเคยทำนะแล้วถ้าเราคิดถึงบ่อยๆบุญเกิดทุกครั้งที่คิดถึงนะเราเคยไปกวาดทีเดียวแหละอาสาสมัครไปกวาด1 ครั้งแล้วก็คอยคิดถึงอยู่เรื่อยๆนะบุญมันเกิดซ้ำนะคราวนี้ไม่ได้เกิดจากการกระทำโดยตรงนะแต่เกิดจากวิธีของจิตมันทำงานขึ้นมามันตรึกอยู่ในอารมณ์ที่เป็นกุศลอันเก่านั่นแหละแล้วจิตมันก็เดินไปตามกำลังของกุศลเกิดบุญซ้ำ
ถ้าเราไปตบยุงตาย1 ตัวแล้วเราก็คิดทั้งวันนะก็คือฆ่ายุงอยู่ทั้งวันเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราทำบาปทำอกุศลอะไรไว้นะในชีวิตเราต้องมีแหละไม่ว่าบาปเล็กหรือบาปใหญ่อย่างฆ่าคนทำแท้งนะอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตบยุงเนี่ยบาปมากบาปน้อยนะเมื่อทำบาปไปแล้วอย่าคิดซ้ำแค่ตั้งใจใหม่ว่าเราจะไม่ทำอีกตั้งใจอย่างนี้ไว้นะแล้วก็คิดถึงแต่กรรมที่ดีที่เราเคยสร้างเคยมาวัดเคยมาฟังธรรมอะไรเงี้ยนึกถึงเรื่อยๆนะเคยมีคนเล่าให้หลวงพ่อฟังนะว่ามีผู้หญิงแก่คนหนึ่งนะแกนับถือหลวงพ่อทวดหรอกแต่ว่าแกไม่มีความรู้ในธรรมะอื่นๆเลยบางทีก็มีมิจฉาทิฏฐินะอย่างฆ่าสัตว์เพื่อกินเนี่ยไม่บาปนะคิดอย่างนี้มันเป็นวิหิงสาวิตกแล้วทำไปด้วยโมหะนี่พอคิดอย่างนี้นะแล้วเป็นคนที่ชอบเข้าทรงปกติพวกเล่นไสยศาสตร์เนี่ยถ้าไม่ได้ทำบาปมากนะเวลาตายเนี่ยส่วนใหญ่จะไปเป็นอสุรกายนะเนี่ยตำราหรือครูบาอาจารย์สอนมาอย่างนั้นอย่างพวกเล่นคุณไสยนะยิ่งพวกสายดำนะส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้ทำบาปมากๆก็จะไปเป็นอสุรกายคือพวกที่เล่นคุณไสยอะไรนี้พวกมิจฉาทิฏฐินะผลักดันให้ไปเกิดเป็นอสุรกายถ้าโลภะความโลภเนี่ยจะผลักดันให้ไปเป็นเปรตความหลงผลักดันให้ไปเป็นเดรัจฉานโทสะเนี่ยผลักดันให้ไปลงนรกจิตเศร้าหมองเนี่ยเป็นโทสะให้ไปลงนรกนะเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะเขาชอบเข้าสงฆ์นี่พอตายไปนะลูกหลานก็ไปทำบุญให้เอาผ้าไตรไปถวายครูบาอาจารย์นะเอาปัจจัยไปเข้าโรงครัวของวัดทำอาหารไม่ได้เข้าเยอะเลยนะแค่ไปร่วมในใจก็คิดว่าเนี่ยสมมติเรามีเงิน100 บาทเราไปเข้าโรงครัวของวัดก็จะสามารถเลี้ยงพระได้ทั้งวัดเลี้ยงโยมทั้งหมดที่มาวัดอะไรเงี้ยเนี่ยวางใจอย่างนี้นะจะได้บุญเยอะนะถ้าเราไปทำบุญ100 บาทเราเห็นเขาทำ1,000 บาทแล้วใจเราเหี่ยวไม่ได้บุญหรอกนะทำน้อยๆนะแต่ใจมีความสุขอิ่มเอิบคิดในทางบวกเอาไว้นะอย่างเราทำบุญ10 บาทเนี่ยโอ้นี่เลี้ยงพระได้ทั้งวัดเลยนะถ้าคนทั่วไปคิดไม่ออกว่าทำบุญยังไงวะ10 บาทเลี้ยงพระได้ทั้งวัดเห็นไหมก็เข้าหุ้นกับคนอื่นไปหรือเราสร้างโบสถ์ใครเคยทำโบสถ์1 บาทนะในใจก็นึกว่าเราได้ร่วมสร้างโบสถ์อันนี้ก็ได้บุญเยอะนะไม่ใช่ว่าได้บุญ1 บาทนะบุญไม่ได้นับเป็นดอลลาร์หรือเป็นหยวนหรือเป็นบาทนะบุญมันเป็นความอิ่มอกอิ่มใจนะเนี่ยลูกหลานก็ไปทำบุญให้นะแล้วตอนลูกหลานก็เดินทางกลับมากรุงเทพคนรุ่นเรานี่เองนะเดินทางกลับมานะอสุรกายเนี่ยนะมาโผล่หน้าที่หน้าต่างรถไฟแล้วก็มีบริวารผีนะมาตามมาเยอะเลยนะมาตามลูกหลานก็บอกว่าเนี่ยได้ทำบุญถวายผ้าไตรอสุรกายนี่ไม่ปลื้มเอาผ้าไตรไปถวายพระแล้วไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับเราเลยไม่ได้บุญไม่อนุโมทนาลูกหลานบอกว่าได้เอาเงินซื้อยาไปถวายวัดนะบุญมีบุญจากการถวายยาก็ไม่ปลื้มอีกนะลูกหลานก็บอกว่าได้เอาเงินนะเล็กน้อยนี่แหละไปทำอาหารนะร่วมกับคนอื่นนะทำอาหารถวายพระทั้งวัดเลยอสุรกายเนี่ยเขานึกได้ตอนเขาสาวๆเนี่ยเขาเคยวันพระเนี่ยเคยหิ้วปิ่นโตไปวัดแล้วก็เห็นพระนะทั้งวัดเลยนั่งฉันเรียงเป็นแถวเลยนั่งฉันนะ
จิตใจก็ปลื้มขึ้นมาใช่ไหมเนี่ยจิตมันคิดถึงบุญตัวนี้ขึ้นมาได้นะเขาตายจากอสุรกายนะไปสู่ภพที่ดีกว่าได้นะเพราะฉะนั้นจิตเนี่ยเป็นเรื่องวิจิตรพิสดารจริงๆนะกรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์นี่พวกเราพยายามฝึกจิตฝึกใจเรานะคุณงามความดีอะไรอย่านึกว่าเล็กน้อยความดีเล็กๆน้อยๆก็ต้องทำไว้นะต้องสร้างต้องทำไว้แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยเรานะเวลาเราเดือดร้อนอะไรเงี้ยมันจะช่วยตอนหลวงพ่อตั้งแต่เด็กมานะหลวงพ่อก็ชอบตามผู้ใหญ่ไปใส่บาตรอะไรเงี้ยแล้วไปวัดก็ทำบุญทำอะไรไปนะตอนบวชครั้งแรกอะยังไม่ได้ทำงานนะไปบวชครั้งแรกไปบิณฑบาตวันแรกนะไม่มีพระพี่เลี้ยงครูบาอาจารย์ท่านเห็นว่าเราสุภาพเรียบร้อยตั้งอกตั้งใจท่านให้ไปอยู่คนเดียวปกติพระใหม่ต้องมีพี่เลี้ยงต้องสอนห่มจีวรยังไงจะไปบิณฑบาตจะไปทางไหนจะทำยังไงนี่หลวงพ่อไม่รู้สักอย่างเลยว่าเขาไปบิณฑบาตที่ไหนก็ไม่รู้นะห่มจีวรไปนะเดินไปอ้าวจีวรหลุดห่มก็ไม่เป็นนะวันแรกนั่งหันไปหันมามีพระเดินมาก็ยกมือไหว้นะห่มยังไงครับท่านก็ห่มให้อย่างเงี้ยเดินไปนะหาที่ไปบิณฑบาตไม่เจอเลยพระอื่นเขาก็หายไปหมดเลยเขารู้แหล่งเราไม่รู้เลยอ่ะเราก็ได้อาหารว่างมาอาหารว่างรู้จักไหมในบาตรไม่มีอะไรเลยเรียกอาหารว่างนะเดินกลับมาวัดนะวันนี้อดหรอวะอดก็อดนะไม่รู้จะทำไงอ่ะพอมาถึงหน้าวัดนะคนขับรถมาหลายคันนะมาถึงนะลงมาแย่งกันใส่มีเราบาตรว่างอยู่องค์เดียวอ่ะคนอื่นเขาบาตรเต็มเขารับไม่ได้เขาก็ใส่จนเต็มบอกพอแล้วไม่รับไม่ไหวแล้วนะไม่อดนะถึงคราวจะอดก็ไม่อดหรอกนะเนี่ยบุญนะบุญผลของบุญหรือตอนหลวงพ่อเป็นโยมท้ายรถนะจะมีผ้าไตรมีน้ำผึ้งมีน้ำปานะอะไรเนี่ยติดท้ายรถไว้เสมอขับรถไปเจอวัดนี้ดูไม่ค่อยมีคนยากจนอะไรก็แวะบางทีเจอพระเจออะไรก็ถวายไปอะไรเงี้ยเนี่ยทำอย่างนี้สม่ำเสมอนะมาบวชแล้วทุกวันนี้ทั้งจีวรทั้งบาตรอะไรเนี่ยมาเยอะแยะเลยนะไอ้บาตรรูปหนึ่งนะมันใช้กันทั้งชาตินะโอ้แต่ได้มาทุกวันอย่างเงี้ยนะจีวรชุดหนึ่งก็ใช้ตั้งเป็นปีๆได้มาเยอะทำไงเอาไปขายดีไหมไม่ได้เอาไปขายนะพ่อส่งไปแจกมีเอเจนต์ไม่ได้รับเงินนะหมายถึงเป็นคนลูกศิษย์นั่นแหละช่วยรับของไปเอาไปแจกวัดที่เขาขาดแคลนอะไรเงี้ยที่พวกเราทำบุญมานี่ไม่หายนะหลวงพ่อบริหารจัดการดีแต่ตอนนี้ไม่ต้องจัดการแล้วมีเจ้าอาวาสใหม่แล้วนะตอนนี้หลวงพ่อก็เป็นพระแก่ๆอาศัยวัดอยู่ไปวันๆนึงนะแก่แล้วเนี่ยบุญจะช่วยเรานะช่วยเรามีคราวหนึ่งไปภาวนาอยู่วัดป่าแห่งหนึ่งนะแล้วไม่สบายมากเลยปวดหลังหลังกล้ามเนื้อหลังอักเสบนั่งรถไปตะเวนไปทั้งวันทั้งคืนนะนั่งรถตู้ไปกับขบวนเขาให้เรานั่งตรงลูกล้อยกขาไปข้างหนึ่งเนี่ยนะ24 ชั่วโมงไปถึงวัดแห่งนั้นนะพิการไปแล้วเจ็บหลังมากเลยครูบาอาจารย์เห็นหน้าหลวงพ่อท่านรู้ว่าเราภาวนาท่านให้ขึ้นไปอยู่กุฏิพระขึ้นเขาไปไต่ก้อนหินขึ้นไปไม่ได้มีกระไดนะค่อยๆไต่ขึ้นไปให้ไปอยู่คนเดียวคนอื่นก็อยู่ศาลารวมกันขึ้นไปบนเขาปวดหลังมากเลยนะนั่งตัวตรงนั่งสมาธินี้ก็ไม่ได้ปวดมากนอนก็ปวดนั่งก็ปวดนะอยู่ได้อิริยาบถเดียวอยู่ท่านี้อยู่ได้ท่าเดียวนะท่านี้อย่าง
ในใจเราก็โอ้ถ้าเราอยู่ท่านี้อีกคืนหนึ่งนะเรายิ่งพิการหนักกว่านี้อีกนะนั่งยกขานั่งรถยกขามาข้างหนึ่งมันก็หลังเดี้ยงไปละถ้าคืนนี้ต้องอยู่อย่างนี้อีกคืนหนึ่งเนี่ยนะถ้าจะแย่ละในใจก็นึกนะครูบาอาจารย์ท่านธุดงค์อยู่แถวนี้บ่อยๆแถวนี้น่าจะมีเทวดาอยู่นะคิดอย่างนี้นะไม่ได้รู้ได้เห็นอะไรหรอกหลวงพ่อไม่ใช่คนเก่งนะไม่ใช่คนเก่งอะไรหรอกอาศัยครูบาอาจารย์เราเก่งครูบาอาจารย์ธุดงค์ผ่านมาแถวนี้บ่อยๆนะแถวนี้คงจะมีเทวดาสัมมาทิฏฐิอยู่นะลองขอให้เทวดาช่วยดูสักทีสิก็กำหนดจิตนะกำหนดจิตแล้วก็พูดในใจพูดเองเองแหละนะบอกว่าผมมาทำบุญนะมาทอดกฐินวัดครูบาอาจารย์ก็เดินทางมาที่นี่มาได้ทำทานได้รักษาศีลนะได้ภาวนามีบุญเกิดขึ้นขออุทิศบุญให้เทวดาทั้งหลายแล้วก็ตอนนี้บาดเจ็บพาราสักเม็ดนึงก็ไม่มีนะคนจะช่วยเราสักคนก็ไม่มีต้องเราลำบากแล้วเราไม่รู้จะทำยังไงละถ้าเทวดาช่วยได้ขอให้ช่วยด้วยคิดแค่นี้แหละนะตอนนั้นมีตะเกียงแบตเตอรี่อยู่อันหนึ่งมันก็สว่างนะวาบ3 ทีหลวงพ่อกำลังนั่งตัวเอียงอยู่พอตะเกียงมันนึกว่าตะเกียงพังเลยแย่เลยถ้าตะเกียงพังนะเวลาไปห้องน้ำไม่รู้จะไปยังไงเลยนะต้องไต่ก้อนหินไปไต่เขาไปนะส้วมไม่ได้อยู่ในกุฏินะตกใจตัวตรงขึ้นมานะมาเปิดสวิตช์ดูเปิดปิดไม่เสียแต่เมื่อกี้มันทำไมมันสว่างวาบ3 ทีแล้วก็นึกขึ้นได้อ้าวตัวเราตรงแล้วไอ้ที่ปวดเนี่ยหายเลยนะเนี่ยเรื่องของบุญนะอย่างนี้เรียกว่าบุญรักษามีบุญรักษาถ้าเราใจดำมาหิดแล้วบอกให้เทวดาช่วยด้วยถ้าไม่ช่วยจะเตะไม่มีใครช่วยหรอกนะอันธพาลเพราะฉะนั้นความดีนะสร้างไว้ทำไว้แล้วมันช่วยเราเวลาฉุกเฉินจริงๆนะมันช่วยได้นะแล้วก็เวลาเราทำความดีทำบุญอะไรไว้คิดถึงเรื่อยๆนะคิดซ้ำแล้วซ้ำอีกคิดไปเรื่อยๆนะคิดแล้วใจมันจะขึ้นวิถีเป็นกุศลขึ้นมาอีกแล้วนะเกิดโสภณจิตนะเกิดจิตที่เป็นกุศลจิตที่ดีงามเกิดขึ้นนะคิดบ่อยๆนะคิดบ่อยๆก็เหมือนเราทำความดีซ้ำแล้วซ้ำอีกนะงั้นถ้าเราทำชั่วก็เหมือนกันนะทำชั่วแล้วคิดอีกก็คือทำหลายครั้งอย่างบางคนไปทำแท้งไปทำแท้งเอาเด็กออก1 คนคิดมันทุกวันเลยเท่ากับทำแท้งทุกวันเลยนะจิตมันขึ้นอกุศลนะขึ้นวิถีที่เป็นอกุศลไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักนะความดีอะไรมีโอกาสสร้างไปสร้างแล้วเราก็หมั่นนึกถึงคุณงามความดีของเราไว้เวลาจะตายมันจะไปดีถ้าไม่ตายนะจิตของเราเป็นกุศลอยู่เรื่อยๆนะจิตที่เป็นมีบุญคิดถึงบุญนะจิตมีความสุขบุญเป็นเหตุนะของความสุขนะบุญเป็นชื่อของความสุขงั้นการที่เราทำความดีแล้วเรานึกถึงจิตเรามีความสุขความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธินะจิตใจที่มีความสุขมันจะเกิดความสงบขึ้นมาเรียกสงบสุขนะเนี่ยจากการที่ทำทานแล้วก็รับผลของทานอย่างโน้นอย่างนี้นะเรากำลังก้าวขึ้นสู่การปฏิบัติที่สูงขึ้นไปเรานึกถึงทานที่เราทำแล้วนึกถึงความดีที่เราทำแล้วเนี่ยจิตมีความสุขจิตมีความสุขจิตจะเกิดความสงบขึ้นนะเมื่อจิตสงบแล้วเนี่ยอย่าหยุดอยู่แค่นี้ยังไม่พอนะก็พัฒนาตัวเองต่อไปหัดเจริญสติปัฏฐานไว้บอกแล้วว่าการเจริญสติปัฏฐานหรือการภาวนาเนี่ยเป็นบุญที่ใหญ่ที่สุดนะจากการทำทานแล้วตั้งใจรักษาศีลไปนะแล้วก็ทำสมาธิก็ไม่ยากอะไรเราทำความดีอะไรเรานึกเรื่อยๆนะใจเราก็มีสมาธินะอย่างเราบริจาคทาน
บริจาคโลหิตเรานึกถึงแล้วเราอิ่มเต็มในใจอันนี้เป็นจาคานุสตินะเราลึกถึงทานที่เราทำเนืองๆจาคานุสติก็เป็นหนึ่งในอนุสติ10 ข้อที่จะทำให้เกิดสมาธินะพอจิตเรามีสมาธิแล้วเนี่ยเราก็มาฝึกจิตให้พัฒนาต่อไปอีกอย่าสงบอยู่เฉยๆสงบอยู่เฉยๆก็คล้ายๆคนเดินทางไกลนะระหกระเหินไปแล้วไปเจอที่สบายแล้วก็เลยติดอยู่ตรงนั้นไม่เดินต่ออันนี้ไม่ดีนะเราต้องเดินต่อไปอีกอย่ามัวติดความสุขความสบายเล็กๆน้อยๆนี่ของดีของวิเศษรออยู่ข้างหน้านะเพราะฉะนั้นพอใจเราสงบแล้วเนี่ยคอยสังเกตใจตัวเองนะถ้ามันสงบก็รู้มันฟุ้งซ่านก็รู้มันสุขก็รู้มันทุกข์ก็รู้ มันมีความทุกข์เกิดขึ้นก็รู้คอยรู้ความเปลี่ยนแปลงในใจ เนี่ยพอใจเรามีสมาธินะนึกถึงทานนึกถึงความดีมีความสุขใจมันก็สงบพอใจสงบแล้วนะทำเจริญสติคอยรู้ความเปลี่ยนแปลงของใจตัวเองตอนนี้ใจมีความสุขรู้ว่ามีความสุขรู้ไปสักพักความสุขมันจะลดลงไปใจเฉยรู้ว่าเฉยตอนนี้ชักกลุ้มใจแล้วอ้าวความสุขหายไปแล้วกลุ้มใจรู้ว่ากลุ้มใจเนี่ยหัดเจริญสตินะหัดรู้ทันความเปลี่ยนแปลงของใจตัวเองเรื่อยๆตอนไหนมองความเปลี่ยนแปลงของใจไม่ออกรู้สึกอยู่ที่ร่างกายเห็นความเปลี่ยนของแปลงของร่างกายอย่างร่างกายหันซ้ายร่างกายหันขวาร่างกายก้มร่างกายเงยนะเดินไปเดินมาแล้วขยับตัวรู้ไปเรื่อยๆถ้าเห็นจิตได้นะจิตสุขก็รู้จิตทุกข์ก็รู้จิตเป็นกุศลก็รู้อกุศลก็รู้นะถ้าดูจิตได้ดูจิตไม่ได้ดูกายนะหันซ้ายก็รู้หันขวาก็รู้ก้มก็รู้เงยก็รู้เดินไปก็รู้ถอยหลังก็รู้นะงอมืองอเท้าอะไรเนี่ยคอยรู้สึกไปไม่ต้องคิดมากว่ารู้สึกแล้วจะได้อะไรตอบให้ก็ได้ว่าได้อะไรได้สติต่อไปเวลาเราขาดสติเราเผลอแล้วหันขยับตุ๊บเราเคยเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกอะขยับปุ๊บเรารู้สึกเองเลยสติอัตโนมัติเกิดใช้ได้เราเคยดูจิตใจนะจิตใจสุขก็รู้ทุกข์ก็รู้นะดีก็รู้ชั่วก็รู้นะพอเราจิตใจเราเปลี่ยนเราเห็นศัตรูเรามาโทสะขึ้นจะเห็นโทสะผุดขึ้นมานะเนี่ยแล้วโทสะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนี่เราขึ้นวิปัสสนาแล้วนะทำไปเรื่อยๆแล้วต่อไปพอกำลังเราแก่กล้าขึ้นเราก็จะเห็นว่าทุกอย่างเกิดแล้วดับนะสุขเกิดแล้วก็ดับทุกข์เกิดแล้วก็ดับกุศลอกุศลเกิดแล้วก็ดับรูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูปนอนเกิดแล้วก็ดับรูปหายใจออกหายใจเข้าเกิดแล้วก็ดับรูปคู่รูปเหยียดรูปเคลื่อนไหวรูปหยุดนิ่งเกิดแล้วก็ดับรู้สึกไปรู้กายรู้ใจไปเรื่อยแล้วเห็นแต่ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับนะเห็นซ้ำไปเรื่อย100 ครั้ง10,000 ครั้ง100,000 ครั้งล้านครั้งนะ10 ล้านครั้งดูไปเรื่อยๆนะดูไปทั้งชาติเลยนะพอจิตใจของเราศีลสมาธิปัญญาเราบริบูรณ์นะอริยมรรคก็จะเกิดเองอริยมรรคเกิดเนี่ยจิตมันเกิดความรู้รวบยอดนะตอนที่อริยมรรคเกิดมันเกิดความรู้รวบยอดเลยสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับนะพอมันรู้ความจริงก็วางทุกสิ่งทุกอย่างลงไปนะจิตก็สัมผัสกับพระนิพพานนะพระนิพพานมีจริงนะไม่ใช่โลกหนึ่งนะไม่ใช่สวรรค์นะบางที่สอนนิพพานเหมือนสวรรค์มีพระพุทธเจ้านั่งเข้าแถวโอ้น่าสงสารจริงเลยอุตส่าห์ภาวนาจนเป็นพระพุทธเจ้าแล้วพอธาตุขันธ์แตกเราไปนั่งตัวแข็งอยู่น่าสงสารนะนิพพานไม่ได้เป็นอย่างนั้นนิพพานคือสภาวะที่สิ้นตัณหาสิ้นความอยาก
เมื่อสิ้นความอยากก็หมดความดิ้นรนปรุงแต่งของจิตนะหมดความอยากเรียกว่าวิราคะหมดความดิ้นรนของจิตเรียกว่าวิสังขารก็เข้าถึงวิมุตติความปล่อยวางจิตหลุดพ้นจากอะไรจากอาสวะที่ห่อหุ้มอาสวะห่อหุ้มจิตตลอดเวลานะเวลาอริยมรรคเกิดครั้งที่หนึ่งเนี่ยอริยมรรคนะก็จะแหวกอาสวะกิเลสขาดสะบั้นออกไปแล้วไม่นานมันจะกลับมาปิดอีกแหวกครั้งที่สองก็ยังมาปิดครั้งที่สามก็ยังมาปิดหลวงปู่ดูลย์ท่านเคยบอกหลวงพ่อต้องแหวก4 ครั้งอาสวะเนี่ยต้องถูกแหวกด้วยอริยมรรค4 ครั้งนะมันถึงจะไม่กลับมาอีกแล้วแต่กระจายสลายตัวไปนะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะเพราะเราภาวนานะเริ่มต้นภาวนาไปความชั่วไม่ทำถ้าทำแล้วอย่าคิดซ้ำเอาแค่ว่าอย่าทำอีกความดีใดเคยทำแล้วก็คิดซ้ำได้นะคิดถึงความดีที่ได้ทำแล้วจิตก็จะเกิดสมาธิถ้าจิตมีสมาธิสงบสบายแล้วสังเกตความเปลี่ยนแปลงของจิตตอนนี้สงบอีกสักพักไม่สงบแล้วดูความเปลี่ยนแปลงไปแล้วจะขึ้นการเจริญสติเจริญปัญญาไม่ยากหรอกนะยากไหมไม่เคยทำก็ยากถ้าเคยแล้วมันก็ไม่ยากหรอกใครขี่จักรยานเป็นมีไหมยกมือสิยากไหมทีแรกขี่ไปไม่ต้องจับเลยนะปล่อยมือยังไม่ล้มเลยหัดใหม่ๆเราก็ล้มอะไรที่ไม่เคยครั้งแรกมันก็ยากทุกเรื่องแหละแค่จะจีบสาวสักคนนะจีบคนแรกนี่ยากนะอกหักครั้งแรกก็เจ็บมากนะยากกว่าจะผ่านอกหักครั้งที่20เฉยๆนะของมันเคยแล้วนะทั้งข้างชั่วข้างดีนะถ้าเคยแล้วมันก็ไม่ยากอย่างเราเคยฆ่าคน1 คนนะต่อไปฆ่าอีกก็ไม่ยากแล้วนะถ้าคนกระทั่งฆ่าปลาสักตัวยังไม่กล้าทำเลยนะให้ไปฆ่าคนเนี่ยยากเพราะไม่ทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นไอ้กรรมฐานนี่ก็เหมือนกันนะถ้าเคยทำไปมันไม่ยากหรอกนะถ้ายากเกินวิสัยมนุษย์ธรรมดาจะทำได้พระพุทธเจ้าไม่สอนหรอกนะสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนล้วนแต่ทำได้ทั้งสิ้นนะไม่มีหรอกนะสอนในของที่ทำไม่ได้นะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะไปฝึกเอา เบอร์ 1ในรูปแบบนั่งสมาธิ40 นาทีเดิน30 นาทีระหว่างวันอยู่กับอิริยาบถย่อยชอบหลงไปคิดหงุดหงิดง่ายเมื่อเห็นว่าหลงคิดกุศลอกุศลหรือเห็นอารมณ์หงุดหงิดจะดึงกลับเข้ามาที่ร่างกายกลับมารู้ลมหายใจทันบ้างไม่ทันบ้างเห็นความคิดอารมณ์ดับลงเห็นกายกับจิตคนละอันกันที่ทำอยู่ถูกหรือไม่คะก็ถูกแล้วละแต่เวลาจิตหลงไปอย่าไปดึงคืนนะจิตไม่ได้มีดวงเดียวจิตที่หลงเป็นอกุศลจิตพอเรารู้ว่าจิตมันหลงไปเนี่ยมันเกิดจิตตัวใหม่ละจิตที่มีสติรู้ทันว่าจิตตะกี้หลงแล้วไม่ต้องไปดึงคืนนะถ้าดึงแล้วมันจะแน่นมันจะอึดอัดนะของรู้มีจุดอ่อนตรงนี้เวลาดึงคืนแล้วมันอึดอัดอย่าดึงเริ่มต้นนับ1ใหม่รู้สึกเอาใหม่นะที่ทำอยู่ใช้ได้เบอร์ 2เดินจงกรมวันละ3 ชั่วโมงเวลาเดินไปสักพักจะง่วงนอนต้องใช้การบริกรรมนะมะพะทะช่วยระหว่างวันดูกายเคลื่อนไหวและจิตหลงไปคิดแล้วรู้หลงบ่อยเป็นโทสะจริตเห็นมานะบ่อยที่ผ่านมาปฏิบัติถูกไหมคะอย่าไปประคองจิตไว้นะจิตปกติเหมือนตอนนี้หรือเปล่า
เนี่ยเราไปแต่งจิตให้นิ่งๆรู้สึกไหมตัวนี้ดูออกไหมเราไปทำจิตให้นิ่งๆให้ดูเรียบร้อยให้ดูดีดูออกไหมตัวนี้อันนี้ก็คือความปรุงแต่งอันหนึ่งนะให้รู้ทันจิตที่ดีที่สุดคือจิตธรรมดาจิตธรรมดาจิตปกติแล้วประภัสสรสว่างผ่องใสแล้วเราพอจิตเราสว่างผ่องใสรู้ตื่นเบิกบานแล้วพอกิเลสมันมาเนี่ยไอ้จิตสว่างผ่องใสประภัสสรดับเกิดจิตโลภจิตโกรธจิตหลงอะไรขึ้นมาแทนถ้าสติเรารู้ทันจิตโลภโกรธหลงก็ดับจิตประภัสสรก็เกิดขึ้นแทนนะดูจิตเกิดดับไปเรื่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอย่าไปประคองอย่าไปรักษาจิตให้มันนิ่งๆให้มันทำงานไปตามธรรมชาติแล้วก็รู้ไปเรื่อยๆเส้นทางที่เราเดินในช่วงหลังๆนี่นะคนรุ่นเราเนี่ยสมาธิสั้นมันจะใช้กรรมฐานคนละแนวกับที่รุ่นหลวงพ่อรุ่นครูบาอาจารย์หลวงพ่อท่านทำมารุ่นโน้นจะทำสมาธิจริงจังนะทำสมาธิก่อนแล้วมาเดินปัญญาหรือทำสมาธิควบกับปัญญาของพวกเราในยุคสมาธิสั้นนะอาศัยสติรู้ทันตัวเองไปเรื่อยๆรู้ทันใจตัวเองไปเรื่อยๆนะจิตตะกี้ตรงนี้กับตะกี้ก็ไม่เหมือนกันแล้วรู้สึกไหมอย่าตะกี้ไม่ได้เรื่องนะจิตอย่างนี้พอได้อยู่เนี่ยค่อยฝึกไปจิตเราดีก็รู้ชั่วก็รู้ตรงนี้จิตตัวนี้ปลอมแล้วนะรู้สึกไหมนะยิ้มอย่างน่ากลัวนะรู้สึกไหมใจเรายังแน่นอยู่เนี่ยรู้ไปเรื่อยรู้อย่างที่มันเป็นนะไม่ต้องแก้ไขนะรู้ด้วยความเป็นกลางถ้าไม่เป็นกลางก็จะเข้าไปแทรกแซงไปรักษาส่วนที่ดีไปแก้ไขส่วนที่เลวไม่แทรกแซงรู้ซื่อๆตรงนี้จงใจบังคับตัวเองแล้วรู้สึกไหมบีบจิตเข้ามาแล้วอย่าไปบังคับมันยิ้มหวานสิยิ้มหวานเหมือนมีหนุ่มมาบอกรักครั้งแรกในชีวิตเคยไหมหรือไม่เคยเลยเห็นไหมเนี่ยใจมันเคลื่อนแล้วนะใจมันไหลไปคิดแป๊บแป๊บแป๊บมีสติตามรู้ตามเห็นไปจิตตรงนี้ดีนะจิตขณะนี้นะจิตที่เป็นธรรมดาที่สุดดีที่สุดนะนี่หลวงปู่ดูลท่านสอนหลวงพ่อไว้นะท่านสอนเนี่ยท่านว่าพระอรหันต์นะเป็นคนธรรมดาที่สุดเลยนะท่านบอกพวกเราต่างหากที่ไม่ธรรมดาเพราะมีกิเลสแทรกเข้ามาเอาเบอร์สามดีขึ้นเยอะเลยเบอร์สามอ่ะเบอร์สามสวดมนต์ทำสมาธิแล้วดูจิตเห็นจิตกระเพื่อมมากกว่าเห็นจิตเกิดดับพร้อมอารมณ์และภาพเรื่องราวในใจทำสมาธิสลับกันน่าจะมีจิตรวมดูจิตอย่างเดียวและลงภวังค์ตอนไหนไม่ทราบเพราะตอนออกจากสมาธิคอมักจะพับ มักมีฝันช่วงปลายเวลาปกติสังเกตเห็นว่าจิตจะเกิดมีขึ้นตอนจิตกระทบอารมณ์จิตเคยจะรวมตอนผ่าต้อกระจกแต่ฝืนออกมาได้ขอคำแนะนำครับมันจะรวมก็อย่าไปฝืนมันสิจิตเป็นไงก็ปล่อยให้มันทำงานเรามีสติตามรู้เท่านั้นแหละนะฝึกเก่งนะดีนะที่ฝึกอยู่ทำถูกแล้วล่ะจะทำให้พอเท่านั้นแหละเบอร์สี่สังเกตตัวเองระหว่างวันจิตปรุงอยู่ตลอดเวลาแต่รู้ไม่ทันนานกว่าจะรู้ตัวรู้โกรธได้ชัดที่สุดบางทีงงสับสนไม่รู้ว่าตัวเองเหมาะกับกรรมฐานอะไรเลยกลับมาดูที่ร่างกายเวลารู้ว่าจิตปรุงเวลาโกรธหรือดีใจจะดูที่อารมณ์ขอคำสั่งสอนค่ะดูไปมีอะไรให้ดูก็ดูนั้นแหละไม่ต้องแสวงหาว่าจะดูอะไรดี
แล้วถ้าสงสัยทำอะไรจะดีทำอะไรจะถูกที่ทำอยู่ถูกไม่ถูกรู้ว่าสงสัยนะรู้เข้าไปตรงๆเลยไม่ต้องไปหาคำตอบให้มันวุ่นวายใจสงสัยรู้ว่าสงสัยไปนะรู้ซื่อๆตามรู้ลงปัจจุบันไปถ้าเราไม่ทิ้งการรู้สภาวะที่เป็นปัจจุบันนะเราไม่พลาดหรอกนะเบอร์ 3สมาธิดีนะเบอร์ 3ใช้ได้นะค่อยๆฝึกดีที่ทำอยู่นะเบอร์ 3เมื่อก่อนหลวงพ่อก็ทำอย่างนี้ทำสมาธิไปแล้วออกมากระทบดูความเปลี่ยนแปลงของรูปนามกายใจส่วนใหญ่ดูจิตดีแล้วล่ะเบอร์ 4ใจลอยก็รู้ว่าใจลอยนะใจเราเป็นยังไงก็รู้อย่างที่มันเป็นใจมีปีติรู้ว่ามีปีติใจมีความสุขก็รู้ว่ามีความสุขใจเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นนะรู้ไปสบายๆอย่าจริงจังนะใจเราจะได้เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติเราอยากรู้ว่าจริงๆจิตเราเป็นยังไงก็อย่าไปปลอมมันอย่าไปดัดแปลงจิตให้มันทำงานไปแล้วเรามีสติตามรู้ตามเห็นไปใช้ได้นะเบอร์ 4ไปทำเอาอีกเบอร์ 5ตอนนี้จิตไม่เข้าฐานดูออกไหมจิตไปข้างนอกนะเวลาภาวนานะจิตใจต้องอยู่กับตัวเองไม่เกินกายออกไปให้จิตไปข้างนอกไม่ดีเบอร์ว่าไปเบอร์ 5หลังเพิ่มการทำสมถะจิตมีกำลังและกลับมาอยู่กับเครื่องอยู่ได้เองบ่อยขึ้นฟุ้งซ่านลดลงเห็นตัวมานะสำคัญว่ากูเก่งได้ชัดขึ้นขอคำชี้แนะสิ่งที่ควรปรับปรุงเพื่อให้เจริญยิ่งขึ้นครับเมื่อกี้บอกไปแล้วนะจิตมันยังไม่เป็นธรรมดาทีเดียวอย่างขณะนี้จิตไม่ธรรมดารู้สึกไหมเราไปรัดประคองเราไปแต่งมันขึ้นมาให้ดูเรียบร้อยให้ดูรู้มันอย่างที่มันเป็นกล้าหน่อยจิตไม่ดีรู้ว่าไม่ดีนะไม่ต้องดีก็ได้จิตไม่ดีรู้ว่าไม่ดีจิตไม่สงบรู้ว่าไม่สงบไม่ต้องสงบก็ได้รู้ไปเรื่อยๆดีนะแต่ละคนใช้ได้เลยนะขยันภาวนาเห็นแล้วชื่นใจมีลูกศิษย์เอาแต่ถามนะไม่ชื่นใจเห็นแล้วคลื่นไส้ไม่ใช่ชื่นใจถ้าลูกศิษย์ขยันภาวนาเห็นแล้วชื่นอกชื่นใจมีเรื่องอนุโมทนายินดีด้วยเบอร์ 6เบอร์ 6เดินจงกรมเช้าเย็นรวม3 ชั่วโมงระหว่างวันระลึกอยู่ในกายที่เดินและนั่งรู้สึกถึงอารมณ์แห่งความรักความพลัดพรากความอาลัยอาวรณ์ต่อบุคคลหนึ่งช่วงแรกหลงไปกับอารมณ์และมีความไม่อยากให้อารมณ์เกิดขึ้นรู้สึกทุกข์มากจึงกำหนดรู้อารมณ์และดูการทำงานของขันธ์ 5ขอคำชี้นำเพื่อความก้าวหน้าในการปฏิบัติค่ะที่ทำอยู่ก้าวหน้านะก้าวหน้ามาเป็นลำดับแล้วละเวลาชีวิตมีความทุกข์เป็นโอกาสดีนะหลวงพ่อสังเกตจากตัวเองนะช่วงไหนชีวิตเรามีทุกข์มีปัญหาเนี่ยภาวนาดีขยันช่วงไหนแหมสุขสบายเพลินนะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะเวลาชีวิตมีปัญหาเรียกพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ค่อยๆทำไปนะเบอร์ 6ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะใช้ได้แต่อย่าไปประคองจิตให้นิ่งตรงเนี้ยแต่งจิตให้นิ่งนะรู้ไหมเนี่ยไปแต่งไว้เงี้ยปล่อยให้มันทำงานนี่ถ้าอยู่ใกล้ๆนะหลวงพ่อเขกหัวทีเดียวก็หายนะนี่อยู่ประเทศอื่นนะเขกไม่ถึงมันไม่หลุดอ่ะยังติดอยู่รู้สึกเปล่าติดทื่อๆอยู่ให้รู้ตัวนี้นะภาวนาดีใช้ได้
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดแป๊บหนึ่งเบอร์ห้าตรงนี้หลงนะจิตหนีไปแล้วเห็นไหมเราทิ้งวิหารธรรมอย่าทิ้งนะต้องมีวิหารธรรมแล้วอย่าทิ้งวิหารธรรมทิ้งวิหารธรรมคือขาดสตินะเพ่งจ้องวิหารธรรมนี่ก็คือโลภะโลภนะให้รู้สึกไปรู้สึกกับวิหารธรรมไปแล้วต่อไปกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตมันจะเคลื่อนไหวก็รู้สึกเองแหละเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเดินจงกรมวันละ1 ชั่วโมงครึ่งใช้การพิจารณาร่างกายที่เคลื่อนไหวในขณะเดินระหว่างเดินมักจะหลงไปคิดฟุ้งซ่านหลงไปเพ่งพื้นเพ่งร่างกายและมีอารมณ์ง่วงเบื่อแทรกมาเรื่อยๆในชีวิตประจำวันพบว่ามีสติระหว่างเดินมากขึ้นหลงคิดแล้วฟุ้งซ่านน้อยลงสิ่งที่ปฏิบัติยังอยู่บนเส้นทางไหมครับอยู่นะแต่เรายังไปจิตมันยังน้อมไปทางให้มันนิ่งอยู่อย่าน้อมไปให้มันนิ่งนะแล้วการเคลื่อนไหวที่ดีนะเดินกลับไปกลับมาแล้วบางทีจิตมันเข้าไปล็อกอยู่อย่างเนี้ยไปทำงานบ้านนะกวาดบ้านถูบ้านอะไรเนี่ยดีกว่าเดินจงกรมอีกนะบ้านก็สะอาดนะแล้วใจเราขยับขยื่นร่างกายเราขยับขยื่นไปแม้เวลาอย่างเรากวาดบ้านเนี่ยเราไม่ได้กวาดอยู่ท่าเดียวถ้าทำซ้ำๆนี้เดี๋ยวก็เคลิ้มเพราะฉะนั้นกระตุ้นความรู้สึกตัวนะให้มันสดชื่นขึ้นให้จิตใจมันสดชื่นถ้าทำไปแล้วใจมันซึมลงไปนะอันนี้ไม่ดีนะเพราะงั้นไปเดินจงกรมแล้วใจซึมเนี่ยอันนี้ไม่ดีนะต้องรู้สึกตัวให้มันแข็งแรงขึ้นนิดนึงอย่าเยอะนะถ้าเยอะเลยไม่จะแน่นแล้วการเคลื่อนไหวที่ดีคือการเคลื่อนไหวที่ไม่มีระบบเคลื่อนไหวในชีวิตปกติของเรานี่แหละมันเคลื่อนไหวไม่มีลักษณะที่ซ้ำซากนะบางทีเราก็หันทางนี้บางทีเราก็หันทางนี้อะไรเงี้ยนะแต่ถ้าหันนี้อันนี้ไอ้นั่นมันที่ปัดน้ำฝนนะจิตตรงนี้ใช้ได้นะจิตต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ซึมอย่างนั้นไม่ดีเบอร์8อย่าทำตัวแบบที่ปัดน้ำฝนนะปัดใจอันนี้เรียกท่าไล่ยุงเบอร์8เบอร์8นั่งสมาธิเช้าค่ำ30 นาทีโดยบริกรรมอิติปิโสในใจเมื่อรู้สึกตัวว่าหลงไปคิดจะกลับมาท่องคำบริกรรมสักพักใจไหลไปคิดอีกพอรู้สึกตัวก็กลับมาท่องใหม่วนอยู่แบบนี้เห็นลมหายใจมากขึ้นในระหว่างวันจะท่องคำบริกรรมเมื่อมีโอกาสไม่แน่ใจว่าที่ทำอยู่ถูกหรือไม่ครับถูกนะแล้วจิตเราก็ดีด้วยนะสมาธิเราก็มีความสุขด้วยมีหลายอย่างนะที่ดีๆแต่อย่าไปติดมันก็แล้วกันนะท่องอิติปิโสไปเรื่อยๆดีแล้วล่ะเนี่ยตรงนี้ใจมันเคลิ้มนะอย่าให้ใจมันเคลิ้มลงไปอย่างเวลาเราทำกรรมฐานแล้วจิตจะรวมเนี่ยไม่ได้เจตนาให้รวมแต่พวกเราพอทำกรรมฐานนะชอบแต่งให้จิตมันเคลิ้มจะให้มันรวมอันนั้นไม่ดีนะของปลอมเวลาจิตรวมที่อยู่กับโลกธรรมดาอย่างเงี้ยกำลังมีอะไรต่ออะไรเกิดตูมตามอยู่หนังสุดฟ้าผ่าเปรี้ยงเนี่ยบทจิตจะรวมมันรวมเข้าเองไม่ต้องไปแต่งรวมเองอย่าไปปลอมอันนั้นใช้ไม่ได้ เบอร์8ดีนะภาวนาแล้วมีความสุขเยอะดีใช้ได้มีความสงบสุขถัดจากนี้ก็พยายามเดินปัญญานะร่างกายที่นั่งอยู่เนี่ยคือก้อนทุกข์ดูเรื่อยๆไปนะทำอย่างที่ทำเนี่ยถูกแล้วละนะแล้วก็เพิ่มอีกสเต็ปหนึ่งร่างกายที่มีอยู่ตอนนี้มันคือก้อนทุกข์ดูไปเรื่อย
ให้กันบ้านแล้วนะทำต่อไปดูกายนี้ให้เห็นเลยมันคือก้อนทุกข์เนี่ยเวลาหลวงพ่อสอนอย่างนี้นะบางคนเพิ่งบอกอวดอุตริโอ้ยอุตริบ้าอะไรไม่ได้มีฤทธิ์มีเดชบอกแล้วถ้าเราเคยฝึกกรรมฐานนะแล้วคนไอ้สภาวะแบบนี้เราเคยเจอแล้วเราไปเห็นคนที่ทำแบบเดียวกันนะมันรู้เลยนะมันไม่ต้องมีฤทธิ์อะไรหรอกนะเห็นปุ๊บก็รู้แล้วเนี่ยออกนอกเนี่ยก็รู้เพราะเราเคยออกนอกจนชำนาญเรารู้นะอย่างเงี้ยหลงคิดทำไมรู้ว่าเราหลงคิดมาแล้วนะไม่ใช่อัศจรรย์อะไรเลยนะอย่าไปคิดว่าอวดอุตรินะไม่อยากอวด เชิญกลับบ้าน